ำดีไหมคุณล่ะผู้หญิงผิดอ่ะผู้หญิงเข้าวัดหน่อยเป็นผู้จัดการแล้วผู้หญิงไม่รู้จักหน้าที่เลยค่ะไปนั่นเลยไปฟ้องมันเลยไปฟ้องมันเลยไปเลยไปเลยไปดิไปดิให้ผมดูนี่มึงเรียกมาก็นี่ไงคะเรียกช่างมาจัดการได้แล้วไหมคะโอ้ยไม่ใช่ผมว่าไม่ได้คนมาว่าผมว่าอะไรนะด่าคุณแล้วจะได้คุยกันว่าเนี่ยมันฟ้องกันได้หรือเปล่าไม่ใช่ขี้กลัวแล้วทำอย่างนี้ไปเรียกมาไปตำรวจอ่ะผมไม่กลัวหรอกเขาเรียกว่าอันจันทนแล้วเพราะว่าคุณน่ะแอร์มันเสียแล้วคุณแก้ไม่ได้มันร้อนจะตายเขาก็ร้อนกันทั้งหมดแล้วคุณผิดหรือเปล่ามันร้อนอ่ะไม่ใช่คุณผิดหรือเปล่ามันร้อนคุณก็ผิดแล้วคุณเอาพัดลมมาตั้งทำรองให้ลูกค้าไม่ใช่ทำตัวอย่างนี้แล้วผมเคยมาครั้งที่แล้วก็เป็นมันเคยเป็นแล้วรับผิดชอบไหมคราวที่แล้วอ่ะผมดูหนังร้อนๆออกมาหมดลูกค้ากับคนของคุณเนี่ยเป็นคุณที่นั่นผมเลยผมไม่ดูแล้วดีตามมาเลยของ500ค่ะไม่ต้องก่อน เป็นผู้จัดการไม่ได้แล้วแบบนี้